เฮานำกันละนำกันละนำกันอีสานเดี๋ยวนี้เจริญโคราชบอกไกลเกินกราบยาโมบ่ถึงวันบุรีรัมย์สมคำลำลือกันเข้าพนมรุ้งนั้นบ้านสวรรค์ปั่นแต่งละปั่นแต่งปั่นแต่งละปั่นแต่งปั่นแต่งมวนแห่งานช้างสุรินทร์ศรีสะเกษเขตเขมรมีเขาพระวิหารกองเขาน้อยยโสธรมีตำนานเลยไปบึงการเที่ยวบึงคงหลงงามแหงละงามแหงละงามแหงคนแก่นมีเทศกาลงานไหมพญานาคจุดบังไฟเบิ่งของน้องชายงามแลอายไปบ่อเที่ยวกับลาคำแพงน้องบัวลำพูงามแหงสุสานหอยหินล้านปีงามอีหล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 ีมาเที่ยวอีสานมาเที่ยวอีสานมีของดีน่ายนเที่ยวเมืองอุบลแห่เทียนพรรษางดงามกราบพระธาตุนาดูนพุทธมณฑลอีสานไปนมัสการกราบเจดีย์พระศรีอานอยู่บ้านวังการบ้านโนนสำราญว่าปีปทุมเมืองสารคามว่าปีปทุมเมืองสารคามนมัสการองค์พระธาตุพนมยกมือกราบก้มให้โชคดีทุกอย่างอำนาจเจริญงามตาทุกเขตครามพระมงคลมิ่งเมืองเนื่องลือนามสวยสดงดงามอารามใจเบิกบานสวยสดงดงามอารามใจเบิกบานอุดรนครธานีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีคำชะโนดบ้านดุงปู่ศรีสุโธนำพาย่าปทุมมาโปรดช่วยพยุงลูกหลานทั้งหลายหมายมุ่งกราบขอพรให้รุ่งเรืองร่ำรวยขอพรให้รุ่งเรืองร่ำรวยอยากไปหอแก้วชมโคกน้องสิพาไอ้คงไปเที่ยวมุกดาหารชัยภูมิทุ่งดอกกระเจียวบานแล้วไปนมัสการกราบยาสีสองเมืองรุ่งเรืองเป็นตาอ่อนสอนรุ่งเรืองเป็นตาอ่อนสอนกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มนุ่งสาวก็กลุ่มกันชมลำเปล่าเที่ยวอีสานกับน้องเด้อผู้บ่าวเบิ่งปราสาทพึ่งจักคราวที่สกลนครเมืองเลยมีแห่ผีตาโขนเที่ยวมาแล้วกระโดดกินข้าวเศร้าเมื่อยก่อนกินข้าวปุ้นบุญทเวศร้อยเอ็ดก่อนชมหอโหวตเมืองร้อยเอ็ดสากลเป็นตาอ่อนซ้อนมีเสียงพินเสียงแคนวงลางมวลแสนสุดสะแนนเสียงพินวงลางมวลแสนสุดสะแนนเสียงพินชาวอีสานบ่แลงน้ำใจบ่ว่าชนชาติใดยินดีต้อนรับทั่วแดนคนอีสานน้ำใจบ่ขาดแคลนคนอีสานน้ำใจบ่ขาดแคลนอบอุ่นเหลือแสนเมื่อมาเยือนอีสานให้สุขสำราญอยู่ดีมีแหงให้สุขสำราญอยู่ดีมีแหง
นั้นมีของดีบุญประเพณี12ของเฮาเชิญมาฟังคำเว้าผมสิเล่าความเก่าข่าวหลังเดือนอ้ายบุญเข้ากรรมประสงค์นำทำแต่ความดีจิตใจให้ไร้ราคีบ่ได้มีกิเลสตัณหาเดือนยี่เป็นบุญคุณลานสุขสำราญอีสานบ้านเอามาเด้อมาเอาขวัญเข้าพระคุณเจ้าสิได้ให้พรเดือน3เป็นบุญข้าวจีแซ่บอีหลีเป็นตาอ่อนซ้อนตอนเศร้าให้เฝ้าตื่นนอนเตรียมสัมภาระถวายพระกับเนรพี่น้องมากินข้าวปุ้นเอาบุญประเวทฟังเทศ13กันเพื่อนว่าสิได้ขึ้นสวรรค์เป็นของกำนันเดือน4นั้นนานเดือน5มาสาดน้ำกันเชื่อมสัมพันธ์สงกรานต์บ้านเอาถวายน้ำพระพุทธเจ้ามากราบเท้าผู้มีพระบุญเดือน6คือบุญบังไฟผ้าแดงนางไอมีแต่คนสวยโกบ้านเพิ่นบ้านโตเซ็งกองม้วนม้วนส่วนกันมาเอาบุญเดือนนี้บังไฟใหญ่เอื่นบังไฟแสนใหญ่10 แสนเอื่นบังไฟลาพี่น้องความบ้านละมาเอาบุญใหญ่มาแห่บังไฟเพื่อเป็นพุทธบูชาเดือน7ไหลเศษทุกอย่างสัมหชาลางเสนียดจันรายเดือน8เข้าพรรษาด้วยใจศึกษาวินัยร่วมใจประพฤติธรรมเดือน9ข้าวประดับดินร่วมรักษาศีลร่วมกันกินทานหัวใจสิได้เบิกบานมาทำทานให้ผู้วายชนเดือน10เอิ้นบุญข้าวสากญาติไผตกยากมาเด้อมารับเอาโมทนานำกันเด้อเจ้าพี่น้องของเฮาสิได้ส่วนบุญเดือน11ละบุญออกพรรษาปวารณาสิ้นประวัติศาสตร์การจุดประทีปยิ่งใหญ่ตะการพวกเขาชาวบ้านร่วมกันเวียนเทียนเดือน12กองบุญกฐินทั่วทุกถิ่นอีสานบ้านเฮาถวายผ้าแด่พระคุณเจ้าสิได้เข้าสู่ประตูนิพพานอีสานนี่มีดีอยู่หลายอย่างไผว่าเมืองอีสานห่างทางนี่ให้ซื่นสมผมมาเอาเหียดเก่าของอีสานวัฒนธรรมโบราณให้สืบสานน้อเอาไว้